Good morning. It's early morning here. Today I just come again here because here is very nice, and they have opposite is market, Thai tradition, and this is morning, early morning. Fisher bring fresh fish to sell the market. It's very fresh. And that one the restaurant. Anybody come here morning early, eat breakfast with fish, fresh. And today's weather is I think cloudy, maybe afternoon raining. So that one the fish also swimming, big size fish. Oh, right now is aircraft. I think it's AirAsia or maybe another aircraft going to Kuala Lumpur, Malaysia. Today 1st May, also is summer. This afternoon maybe again coming very hot, but weather. But right now is no more hot in the early morning. Even raining season is no hot, but sunny day is very hot in Thailand this month. May, April, June, July. Maximum degree is 34 every day. And that one market. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
สัพพะปังคลังราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัทธาสวัสดีอวะเทภวัตุสัพพะปังคลังราคันตุสัพพะพุทธาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสัทธาสวัสดีฉันละภวตุตาปะปังกะลามันเป็นอะไรมันเป็นมันเสริมเทวตาสัมสังฆานุภาเวนัสสัทธาสวัสดีภาวันตุเตสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิเอามาลองกันดูสบายเพราะว่าตอนเย็นสมาธิอย่างสังฆานาคามิอย่างแล้วก็เอาไปลงเลยกายจอมาเติมเป็นผงกลิ่นมันเป็นกลิ่นวานิลาหอมแล้วเป็นต้นตอมของคณะโอโนทยังนะสาธุโนปัญเกเช้านี้ทำไงคนงานวัดมาทำหลวงพ่อกระถางของเขาสิมันคำถามนี้เราเรียนจบรายการใครที่เป็นดีเจก็ให้เด็กจะถามทางบุญในนี้แล้วนะครับอยากทำบุญไหว้พระปิดทองไหว้พระก็ขอเรียนเชิญได้ก็วันนี้ก็คงจะมีคนมาเยี่ยมเป็นตลาดของเราก็คงจะไม่น้อยคงจะคุยบอก Okay, viewers, right now I have to go inside this market. Then going to outside another center plaza maybe. This is Thai culture and Thai tradition. Beautiful place, beautiful flower, tree, everything. Fruit market, very nice fruit from on top. Very beautiful, styling. And then very nice. The mango. I never see the mango is very fat like that before. 100 baht is it's very good. ก่อนเนี่ยเขาเคยมีโฆษกของเขาเองแล้วธรรมทานด้วยพูดด้วยโยมจะเข้าใจอันนี้นั่งดื้อนั่งบางทีนั่งเห็นโทรศัพท์มือถือไปอะไรไปเนี่ยญาติโยมมันก็มองไม่ค่อยดีก็เลยบอกให้เต้ยให้หาเพื่อขยายเล็กๆแค่นั้นให้ปัญญากิติตรวจประชาสัมพันธ์เพราะว่าประชาสัมพันธ์ข้างล่างที่ตลาดจะต้องลงเนี่ยมีว่าประชาสัมพันธ์เฉพาะที่ตลาดจะต้องลง
เขาไม่ได้ประชาสัมพันธ์บนตลาดธนาคาร ยังไม่ได้ไป ตามที่ตลาดธนาคารนั้นมันก็มีกองบุญกองกุศลการบุญลานกุศลเยอะไปหมดไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถวายสังฆทานเป็นหลักมัตตวาของหวานต่างๆนั้นเม็ดลูกประวานอันนี้ทำของหวานก็ได้ของข้าวก็ได้เฉพาะตัวตุ่มทั้งหลายเนี่ยเนื้อตุ๋นหมูก็ต่างๆประวานอบเชยประวานเป็นมะอบเชยนี่เป็นไม้ต้นกินเกลือเรียกเป็นที่ปุ่นชอบมากเลยก็ที่นอนบ้านเรามีทั้งอบเชยไทยอบเชยเวียดนามอบเชยยวนอบเชยจีนแต่ญี่ปุ่นปลูกก็พยายามจีนก็รู้สึกว่าไม่ปลูกไม่ค่อยได้เหมือนกันหนาวแต่ว่าจีนให้เขาทำไม่ได้เราใช้ตรงนี้ทำเลยบ้างแล้วก็ขึ้นฝ่ายบ้างที่เราใช้ที่เราใช้ของนะให้หลานมันก็ใช้มาแล้วมาแล้วมาก็ใช้จะตัดข้อแต่คนจีนเนี่ยคือศรีลังกาแต่ว่ามีน้อยเพราะอินเดียเนี่ยอันดับรองมาแต่ว่ามีมาก Market here is very early morning open, พวกสมุนไพรพวก and เครื่องเท also ศ local people come early morning buy something here and then going to back home. อันนั้นก็ไม่ทราบก็เอา Everything available ต้ here. มกระเจี๊ยบมาให้แต่ว่าเขาต้มใบกระเจี๊ยบนะ Fruits, everything. บอกกระเจี๊ยบมันมีสองอย่างกระเจี๊ยบมอน Fish สองอย่างกระเจี๊ยบฝักกับกระเจี๊ยบกินใบนะกระเจี๊ยบกินใบเนี่ยต้มปลาก็อร่อยนะเนี่ยเพราะมันมีความเปรี้ยวโดยธรรมชาติของมันก็ต้มแปลกแต่อร่อยอร่อยแล้วเขาก็สอนวิธีกินได้ด้วยขอบใจใช้ถึงซอยโดนมาปลาเพื่อจะดับกลิ่นข้าวกินไม่ขาวถ้าน้ำตกมากแล้วก็มีของแต่กระเทียมเจียวมาให้โรยก็ทำให้ที่แรกต่างๆเราแต่อะไรหมอเคยกินแต่ว่าเราไม่ออกไม่ตั้งนานตัวลิงชาในคนจีนก็ถือว่าเป็นยานะเป็นยาแล้วขาด People give the food ตัวลิงชา for fish. เหมือนกับมอนในขาดเทียบกระดาษเช็ดไปมันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นยาคนมอนก็เป็นอาหารเป็นยาแต่ถ้าเราจะกินไม่ดีตัวถ่ายรูปเราด้วยตัวที่ถูกเลยได้คุณทำงานนะแล้วคนมอนเขามีเพื่อนจะเรียกเป็นโอนที่ผ่าเลยเขาเรียกกันว่า Thailand is anywhere, is a lot of any place decoration like that is very beautiful in the Thai culture. น้ำตาลเกลือเหมือนกับที่เรากินทอดมันนั่นแหละมันกินแบบเดียวกันพริกป่นพริกตำพริกสดมันมีแค่ตามเป็นมันเนี่ยมอนเนี่ยหอมกลม2 กลม And
also anywhere make it the new market also bigger ฟรีเนี่ยเอามาต้ม shopping mall maybe I don't know ต้มยำก็ได้ And people is very fast going to anywhere working. They follow the morning, early morning, wake up and going to work. Everybody, even small children going to work. And right now this is market. เรียกเปิดมาก Early morning, เปิดมากพระพุทธ the ใช้ market. เรียกมากแต่กะเรียนปรีมอนดีที่ว่ามาเรียกไปอยู่โบราณเราเรียกพวกพิวไปอยู่ถ้ากะเรียนเรียกปากยอเนี่ยกะเรียนเขาเรียกว่าตัวเองกะเรียงนะเรียกปากยอกะเรียงกะลาง ต้องมีบ้านเราหลายอย่างเยอะที่ว่าอาหารเขาจะเรียกขนมจีน And คำ Thailand, ว่าขนมจีนเนี่ยมันเป็นภาษามอญโมงที่เป็นขนมนะเป็นอาหารโมงที่ Buddha, ที่เราเส้น Thai people faring right now มัน because คืออาหารเราทำเป็นขนมที่มันโนมที่ทำแบบว่าอาหารแบบเส้นแบบเดียวกันลางเลยปูส้มเยอะว่าของปูด้วย fish. Yes, very nice. If you visit here, it's very nice fish, small size, and that one the big size. The local people, I think, is English. If I ask you, maybe she don't know about English. How much? Halai cup. Halai. More. Okay. ไม่ต้องทายหรอกเพราะว่า Kapun เป็น cup. แขก Kapun cup. Ah, very nice. Okay, some kapun cup. Exactly here is outside of Bangkok. So many people is English is not good, same like me. So it's okay. I can ask only Thai language, but this sweet is very nice. Apple, very nice. Oh, it's too long, this market. But right now I have to exactly exit from this market about few minutes.
Okay, viewers, so right now I am going to outside from this market because is everything available here is very nice. Food market in the early morning open and 3 p.m. is closing time exactly. 3 p.m. means after that there is not too much people come to here. That's why 3 p.m. close this market. And morning is open already 9 o'clock. 9 o'clock, open. Morning 9 o'clock, right? What time close? 3 o'clock? Yes, viewers are asking the local people Thailand. It's 4 p.m. 4 p.m. Huh? Okay, Kapun Kap. 4 p.m. closing time. Very sweet. Everything available here is nice food from Thailand. ขาบแล้วก็ตกใจเลย This market is very nice. Everything available here for food. They open fan because there is flying coming to eat the sweet. That's why it's for mosquito, for everything. Okay. Okay. Okay, viewers, so exactly I exit from this market. Available fish also fresh. And then get out from this market about today.